ละเด้ออ้ายแค้นบอกข่าวเรื่องราวข่าวกระชับฉับไวทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทยทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไปทุกความเคลื่อนไหวจัดใจของอ้ายแค้นอยู่กับไอแคนในช่วงของไอแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อมีเรื่องของฝนฟ้าพยากรณ์มาฝากกันอีกแล้วครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและกรุงเทพมหานครเตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อนในช่วง4วันครับจากการตรวจสอบสภาพอากาศพบว่าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครจะเกิดพายุฤดูร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกช่วงระหว่างวันที่31มีนาคมถึง3เมษายนนี้ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานจังหวัดและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อนในช่วงวันดังกล่าวแล้วนะครับเขาจะจัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศและเฝ้าระวังสถานการณ์ภัยรวมถึงจัดชุดเคลื่อนที่เร็วและเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอด24ชั่วโมงครับกรณีสถานการณ์รุนแรงให้ดำเนินการตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพื่อประสานให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทางสายด่วนนิรภัย1784ตลอด24ชั่วโมงนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ